ระวจนะแห่งสันติสุขอันสวยงามของมหาบุรุษตอนที่11มหาตมคานธีสันติภาพไม่ใช่การไม่มีสงครามแต่เป็นการมีอยู่ของความยุติธรรมคำพูดของคานธีหมายถึง2แง่มุมที่สำคัญของสันติภาพประการแรกสันติภาพไม่ใช่แค่การไม่มีสงครามนอกจากนี้ยังเป็นการปรากฏตัวของความยุติธรรมซึ่งหมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์และการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันประการที่2คานธีเน้นย้ำว่าสันติภาพไม่สามารถบรรลุได้ด้วยความรุนแรงสามารถทำได้ด้วยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความพยายามร่วมกันของทุกคอนสันติภาพไม่ได้เป็นเพียงรัฐแต่ยังเป็นกระบวนการจำเป็นต้องได้รับการหล่อเลี้ยงและปกป้องโดยบุคคลและชุมชนแต่ละคนเพื่อให้บรรลุสันติภาพที่แท้จริงเราจำเป็นต้องจัดการกับสาเหตุของความขัดแย้งรวมถึงความอายุติธรรมความไม่เท่าเทียมกันและความไม่รู้มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์เราไม่สามารถบรรลุสันติภาพด้วยความรุนแรงได้สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ด้วยสันติสุขเท่านั้นคำพูดของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ยืนยันถึงความสำคัญของวิธีการที่ไม่รุนแรงในการบรรลุสันติภาพเขาแย้งว่าความรุนแรงนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นและไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่เราจำเป็นต้องใช้วิธีการที่สันติวิธีเช่นการเจรจาและการประนีประนอมเพื่อแก้ไขความขัดแย้งและสร้างสันติภาพวิธีการที่ไม่รุนแรงได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการต่อสู้เพื่อสันติภาพและความยุติธรรมในโลกตัวอย่างเช่นมหาตมะคานธีใช้วิธีการที่ไม่รุนแรงเพื่อนำอินเดียไปสู่เอกราชจากอังกฤษ3เนลสัน แมนเดลาสันติภาพไม่ใช่แค่เป้าหมายเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีการอีกด้วยมันเป็นหนทางเดียวที่จะบรรลุเป้าหมายของความยุติธรรมคำพูดของเนลสัน แมนเดลาเน้นบทบาทของสันติภาพในการบรรลุความยุติธรรมเขาแย้งว่าสันติภาพไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายแต่ยังเป็นหนทางในการบรรลุเป้าหมายของความยุติธรรมเมื่อเรามีสันติภาพเราสามารถมุ่งเน้นไปที่การจัดการกับความอายุติธรรมและสร้างสังคมที่ยุติธรรมสำหรับทุกคนความยุติธรรมเป็นหลักฐานที่สำคัญของสันติภาพเมื่อผู้คนได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมพวกเขามีโอกาสน้อยที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย4อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์สงครามไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยมันสร้างปัญหาใหม่คำพูดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นการปลุกให้ตื่นขึ้นเกี่ยวกับผลร้ายแรงของสงครามเขาแย้งว่าสงครามไม่เคยเป็นทางออกของปัญหาใดๆมีแต่นำไปสู่ความสูญเสียความทุกข์ทรมานและความเกลียดชังและสร้างปัญหาใหม่และซับซ้อนยิ่งขึ้นสงครามอาจส่งผลร้ายแรงต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมมันสามารถนำไปสู่ความตายการทำลายการพลัดถิ่นของประชากรและมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม5เอเลนอร์ โรสเวลต์สันติภาพเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มคำพูดของเอเลนอร์ โรสเวลต์แสดงให้เห็นว่าสันติภาพสามารถเริ่มต้นด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆง่ายๆเหมือนรอยยิ้มการยิ้มสามารถช่วยทลายกำแพงสร้างความปรารถนาดีและเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันเมื่อเราปฏิบัติต่อกันด้วยความเห็นอกเห็นใจและความเคารพเรากำลังมีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่สงสุขรอยยิ้มคือการแสดงออกถึงความเป็นมิตรและความปรารถนาดีสามารถช่วยคลี่คลายความเครียดและสร้างบรรยากาศเชิงบวก6ดาไลลามะความสุขที่แท้จริงมาจากภายในมันมาจากความสงบภายในและความเห็นอกเห็นใจคำกล่าวของดาไลลามะที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายในมันมาจากความสงบภายในและความเห็นอกเห็นใจเมื่อเรามีจิตใจที่สงบและรู้จักรักและแบ่งปันกับผู้อื่นเราจะรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงความสุขคือสภาพจิตใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามองชีวิตอย่างไรแม่ชีเทเรซาสันติสุขเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานเมื่อเราสวดอ้อนวอนขอสันติสุขเรากำลังสวดอ้อนวอนขอให้มีการเปลี่ยนแปลงในใจของผู้คนคำพูดของแม่ชีเทเรซาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสวดอ้อนวอนในการสร้างสันติสุขการสวดอ้อนวอนช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตนเองกับผู้อื่นและด้วยพลังที่สูงขึ้นเมื่อเราสวดอ้อนวอนขอสันติสุขเรากำลังสวดอ้อนวอนขอให้เปลี่ยนใจผู้คนเพื่อให้ผู้คนสามารถรักและให้อภัยกันมากขึ้นการสวดอ้อนวอนสามารถช่วยให้เราปลูกฝังความเมตตาและความสงบของจิตใจนอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับผู้อื่นและสร้างโลกที่ดีขึ้น8ลีโอ ตอลสตอยความสุขคือความหมายและจุดมุ่งหมายของชีวิตความทะเยอทะยานทั้งหมดของมนุษย์คำพูดของเลโอ โทสทอยยืนยันว่าความสุขคือจุดประสงค์สูงสุดของชีวิตมนุษย์มักมุ่งเน้นไปที่ความสุขและนั่นคือเหตุผลสำหรับการกระทำทั้งหมดของเราเมื่อเราบรรลุความสุขเราจะรู้สึกเติมเต็มและพอใจกับชีวิตความสุขเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่มนุษย์ต้องการมาโดยตลอดมันเป็นความรู้สึกของความสุขความพึงพอใจและความพึงพอใจกับชีวิต9คงจื้อเลือกงานที่คุณรักคุณจะไม่ต้องทำงานสักวันในชีวิตคำพูดของคงจื้อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการค้นหาความสุขในการทำงานเมื่อเราทำในสิ่งที่เรารักเราจะรู้สึกตื่นเต้นและไม่รู้สึกว่ากำลังทำงานอยู่สิ่งนี้ช่วยให้เราบรรลุประสิทธิภาพสูงในการทำงานและยังก่อให้เกิดความสุขของเราการทำในสิ่งที่เรารักช่วยให้เรารู้สึกจริงใจกับตัวเองและบรรลุศักยภาพของเรา10คงจื้อทัศนคติของเรากำหนดชีวิตของเราค
คำพูดของคงจื้อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทัศนคติในชีวิตทัศนคติเชิงบวกช่วยให้เราเอาชนะความยากลำบากและความท้าทายทั้งหมดบรรลุความสำเร็จและความสุขในทางตรงกันข้ามทัศนคติเชิงลบทำให้เรายอมจำนนต่อความยากลำบากและล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายได้ง่ายทัศนคติคือวิธีที่เรามองเห็นและตอบสนองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรามันสามารถส่งผลกระทบต่อความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของเราข้อสรุปทั่วไปคำพูดข้างต้นสนับสนุนคุณค่าของสันติภาพและความสุขสันติภาพถือเป็นความปรารถนาของทุกคนซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับความสุขถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตสภาวะแห่งความบริบูรณ์เมื่อผู้คนบรรลุความสงบภายในและความเห็นอกเห็นใจเพื่อให้บรรลุสันติภาพและความสุขเราต้องการ 1. พยายามปลูกฝังความเมตตาและความเข้าใจต่อกัน 2. กล่าวถึงต้นตอของความขัดแย้งรวมถึงความอายุติธรรมความไม่เท่าเทียมและความไม่รู้ 3. ใช้สันติวิธีในการแก้ไขความขัดแย้ง 4. หล่อเลี้ยงความสุขในการทำงานและชีวิต 5. มีทัศนคติที่ดีแลพมองโลกในแง่ดีสันติภาพและความสุขเป็นค่านิยมอันสูงส่งที่ผู้คนมุ่งหวังอยู่เสมอขอให้เราร่วมมือกันสร้างโลกแห่งสันติภาพและความสุขสำหรับทุกคน